ก็อาจจะมีบางทีที่พี่ดูวุ่นวายอาจดูคล้ายสนใจไม่เป็นและคงมีบางทีที่ตัวน้องคงเห็นพี่วางเว้นจากการเอาใจไม่ค่อยซึ้งค่อยหวานผมหน้าทำแต่งานออกอาการบ้างงานเกินไปอาจจะมีบางทีที่พี่ลืมสนใจมอบดอกไม้ในวันสำคัญอยากโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้นเธอเท่านั้นที่สำคัญเธอคือแรงผลักดันให้พี่นั้นทำลงไปอาจดูเย็นชากับเธอปล่อยให้เธอต้องเดียวดายแต่ต้องเพื่อสิ่งที่หมายเพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจรักแล้